วันนี้ก็เลาะหาหมายเหมือนเดิมครับในจะมีตัวหรือเปล่านะครับลองดูไม้สวยนะครับได้แล้วครับได้ตัวแล้วครับเป็นว่าตัวใหญ่หรือเปล่าครับปลานิลยกแล้วนะครับปลานิลนะครับหลุดพอดีเลยไซส์สวยนะครับใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยอื้อหือ